สวัสดีค่ะวันนี้มาทำเค้กสปันช็อกโกแลตเนื้อเค้กนุ่มเบาหอมกรุ่นกลิ่นช็อกโกแลตสุดๆวันนี้เราจะอบใส่ถาดขนาด10คูณ10นิ้วทำง่ายตัดแบ่งได้หลายชิ้นเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเตรียมถาดวันนี้เราจะใช้เป็นถาดขนาด10คูณ10นิ้วสูงประมาณ1นิ้วครึ่งทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดวางกระดาษรองอบลงไปเรียบร้อยแล้วเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยเราก็จะมาตีส่วนผสมค่ะสูตรนี้ใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน6ฟองใส่ลงไปในโถตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือวันนี้จะใส่เป็นเนยจืดค่ะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยถ้าเพื่อนๆใส่เนยเค็มจะไม่ใส่เกลือก็ได้จากนั้นใส่นมสดลงไปเป็นนมสดรสจืดค่ะต่อไปเราก็จะใส่แป้งร่อนแป้งเค้กตามด้วยผงฟูและผงโกโก้ลงไปในส่วนผสมร่อนแป้งลงไปในโถจนหมดผงแป้งต่อไปให้เราป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อจากนั้นก็นำหัวตะกร้อไปคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วก็นำไปใส่หัวตีเลยค่ะเริ่มจากการตีสปีดความเร็วสูงประมาณ1นาทีตีจนครบ1นาทีแล้วจะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมจากนั้นให้เราตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วสูงจะใช้เวลาอยู่ประมาณ5นาทีตีจนกระทั่งส่วนผสมขึ้นฟูข้นและมีสีอ่อนลงค่ะจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปให้เปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดเนยที่ใช้จะเป็นเนยที่ยังมีความร้อนแต่ไม่ร้อนจัดนะคะใส่เนยละลายหมดแล้วจะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางประมาณ2นาทีจากนั้นจะลดความเร็วลงเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนสวยนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดกันเลยค่ะถาดขนาด10คูณ10ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้ทั้งหมดจากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดแล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบที่อุณหภูมิ170องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นพักเค้กไว้ให้เย็นนำเค้กออกจากถาดแล้วก็นำไปตกแต่งตัดตามขนาดที่ต้องการได้เลยเค้กสปันช็อกโกแลตสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยสามารถตกแต่งได้หลายแบบจะนำไปทำเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มหรือว่าจะตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมหรือครีมสดก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ